สำหรับผู้ที่จะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นในวันพรุ่งนี้นะครับจะต้องตรวจสอบกับสายการบินก่อนนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้พายุใต้ฝุ่นเชบีซึ่งเป็นพายุใต้ฝุ่นที่มีความรุนแรงมากที่สุดในรอบ 25 ปีจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ฝั่งตะวันตกและตะวันออกของญี่ปุ่นนะครับคาดว่าจะพัดขึ้นฝั่งในวันพรุ่งนี้ครับกรมอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นกำลังจับตาดูความเคลื่อนไหวของซูเปอร์ไต้ฝุ่นเชบีนะครับซึ่งถือว่าเป็นพายุไต้ฝุ่นที่มีความรุนแรงที่สุดในรอบ 25 ปีมีกำลังลมใกล้จุดศูนย์กลาง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไต้ฝุ่นลูกดังกล่าวกำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้ฝั่งตะวันตกและตะวันออกของญี่ปุ่นนะครับคาดว่าจะขึ้นฝั่งของญี่ปุ่นในวันพรุ่งนี้ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นระบุว่าช่วงเที่ยงวันนี้ไต้ฝุ่นเชบีเคลื่อนตัวอยู่ในทะเลห่างจากเกาะมินามิไตโตะของจังหวัดโอกินาวาไปทางตะวันออกเฉียงเหนือราว 200 กิโลเมตรแล้วก็กำลังเคลื่อนตัวมุ่งหน้าไปทางตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าพายุไต้ฝุ่นเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณหมู่เกาะของญี่ปุ่นก็จะส่งอิทธิพลให้เกิดลมกระโชกแรงและคลื่นสูงบริเวณชายฝั่งนอกจากนี้ไต้ฝุ่นเชบีจะเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดที่พัดถล่มญี่ปุ่นในปีนี้หลายพื้นที่ทางตะวันตกและตะวันออกของญี่ปุ่นนะครับอาจเผชิญฝนตกหนักลมกระโชกแรงเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ส่วนทางเหนือก็คาดว่าจะเผชิญฝนตกหนักลมกระโชกแรงในวันพุธนะครับจะมีการออกคำเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังและเตรียมหาที่หลบภัยฉุกเฉินประชาชนในเมืองนานาโอะของจังหวัดอิชิกาวะยังคงเก็บกวาดบ้านเรือนอยู่ห่างจากเหตุน้ำท่วมหนักที่เพิ่งผ่านพ้นมานะครับส่วนชาวนาก็ไม่สามารถเพาะปลูกได้เพราะว่าน้ำท่วมซึ่งตอนนี้พวกเขากำลังกังวลกับพายุใต้ฝุ่นลูกใหม่ที่กำลังจะมาถึงขณะที่บริษัทการบินไทยครับประกาศปรับตารางการบินนะครับแล้วก็ยกเลิกเที่ยวบินไปกลับเส้นทางกรุงเทพนางโอย่าและกรุงเทพโอซาก้าที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นเชบีในวันที่ 4 กันยายนโดยยกเลิก 4 เที่ยวบินนะครับประกอบไปด้วยเที่ยวบินที่ TG 646กรุงเทพนางโอย่า TG 647นางโอย่ากรุงเทพ TG 672กรุงเทพโอซาก้าและ TG 673โอซาก้ากรุงเทพนะครับรวมถึงมีการปรับตารางการบิน2เที่ยวบินได้แก่เที่ยวบิน TG 623โอซาก้ากรุงเทพเดินทางออกจากสนามบินคันไซเวลา 11:45 น.ปรับเป็นออกเดินทางเวลา 11 นาฬิกาและเที่ยวบิน TG 645นาโกย่ากรุงเทพเดิมออกเดินทางจากสนามบินนาโกย่าเวลา 11 นาฬิกาปรับเป็นออกเดินทางเวลา 10 นาฬิกาครับ